สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงปัญหาต่างๆนะครับในการทำรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับของคันนี้นะครับโดยผมจะเน้นแค่เฉพาะตัวอุปกรณ์นะครับไม่รวมการออกแบบนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะสนใจในการที่จะเริ่มทำนะครับหรือผู้ที่สนใจที่จะซื้อนะครับตามที่มีตามแต่ละเจ้าขายอยู่นะครับเพื่อประกอบการพิจารณาในการซื้อนะครับโอเคนะครับตั้งแต่เริ่มทำและการใช้งานมานะครับก็เรียกได้ว่าเสียทุกชิ้นส่วนเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงไปแต่ละตัวนะครับเริ่มจากเครื่องยนต์นะครับปัจจุบันนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็เป็นขนาด7แรงนะครับของเดิมนะครับก็จะเป็นเครื่อง 6.5 แรงนะครับผมตอนที่เริ่มทำโปรเจกต์ครั้งแรกนะครับก็ซื้อมาประมาณอยู่ที่1,000 กว่าบาทก็เลือกที่มันถูกที่สุดนะครับปัญหาที่เจอนะครับก็คือใช้งานไปได้แป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึงเดือนหรือ2เดือนนะครับปัญหาที่เจอก็คือมันจะกินน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีควันขาวออกนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมก็ไม่มีความเชี่ยวชาญนะครับว่าปัญหาข้างในเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากแหวนหลวมไหมครับลูกสูบหลวมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็จะทำให้มันไม่ค่อยมีกำลังเครื่องสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จากที่ผมสันนิษฐานของผมเองนะครับปัญหาเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราใช้งานโดยที่ตัวใบตัดของเรานะครับไม่ได้เป็นใบหลบนะครับเวลามันไปชนตอไปชนอะไรนะครับก็จะทำให้เครื่องน็อกแล้วก็สะดุดแล้วก็เครื่องดับบ่อยนะครับปัญหาเนี่ยก็เกิดจากอาจจะทำให้ภายในของมันเนี่ยเกิดการชำรุดเสียหายได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็เพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับก็โอเคก็เมื่อเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้นะครับก็ใช้งานได้มาประมาณ2 ปีแล้วนะครับก็ยังปกติดีอยู่นะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทำความสะอาดกองปกติธรรมดานะครับถัดมาเป็นยางรถนะครับเป็นยางรถรุ่นนี้นะครับเป็นแบบเติมลมนะครับปัญหาที่พบนะครับก็คือว่ามันจะแตกบ่อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันจะไม่จับกระทะนะครับถ้าเราเติมลมน้อยนะครับเติมลมน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะลื่นนะครับเพราะว่ามันไม่จับกับขอบกระทะนะครับถ้าเราเติมลมแข็งมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ปีแตกได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับก็แตกนะครับแตกไปนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับการออกแบบรถแบบนี้นะครับที่เป็นการแบบเลี้ยวแบบรถถังนะครับแบบปัดไปปัดมานะครับยางแบบนี้นะครับผมสันนิษฐานว่ามันไม่ได้ออกแบบในการที่เฉือนไปด้านข้างแบบนี้นะครับเฉือนไปด้านข้างนี้มันจะรับแรงแค่ด้านนี้นะครับพอเราเฉือนไปข้างๆอย่างนี้บ่อยๆนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยเกิดปิขาดได้นะครับที่ผมเปลี่ยนมาแล้วนี่ก็นี้คือเป็นชุดที่2แล้วนะครับถ้าหมดจากรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องดูยางใหม่นะครับเป็นยางตันนะครับซึ่งยางตันเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการออกแบบรถนะครับมันไม่ได้รับแรงกดทางด้านเดียวนะครับมันต้องรับแรงเฉือนข้างๆอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วถ้าเราเติมยางลมอ่อนนะครับหรือมีเกิดการรั่วแล้วเราไม่ได้ดูนะครับเวลามันไม่จับขอบกระทะนะครับมันก็จะทำให้กินจุกตัวหัววาล์วตัวนี้นะครับขาดได้นะครับเราก็ต้องเสียยางในนะครับซึ่งยางในปัจจุบันเนี่ยก็ถูกสุดก็เส้นละ80 บาทนะครับถ้าสั่งจากจีนนะครับถ้าในไทยก็เส้นละ100 กว่าบาทนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเปลืองพอสมควรนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับอันนี้ผมใช้24 โวลต์ 250 วัตต์นะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือตัวแม่เหล็กมันจะหลุดนะครับแม่เหล็กที่อยู่ข้างในนะครับจะหลุดอาจจะด้วยสาเหตุมันเสื่อมสภาพจากความร้อนนะครับความร้อนสูงแล้วก็เกิดจากแรงสั่นสะเทือนนะครับของตัวรถนะครับก็จะทำให้แม่เหล็กหลุดนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบของผมเองนะครับไม่ค่อย
ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองนะครับแต่สิ่งที่ผมกังวลใจมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของอายุใช้งานของแปลงถ่านนะครับค่อนข้างที่จะต่ำนะครับไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับคือใช้เพียงแค่ประมาณปีหน่อยๆเองนะครับ2 ฤดูกาลนะครับถ้านับจากหน้าฝนนะครับก็แปลงถ่านก็หมดแล้วนะครับสำหรับที่ผมใช้งานจริงๆนะครับใช้งานสวนนะครับถือว่าไม่ทนนะครับอาจจะต้องถ้าคนที่จะเริ่มใหม่นะครับควรที่จะดูเป็นมอเตอร์เป็นบัตเลสจะดีกว่านะครับส่วนผมเนี่ยก็คงต้องอุ้มใช้กันต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นบัตเลสเนี่ยมันต้องรื้อกันยกใหญ่เลยหรือทำคันใหม่เลยนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนกล่องด้วยนะครับสำหรับในการควบคุมมอเตอร์บัตเลสนะครับไล่ถัดมานะครับก็จะเป็นโซ่นะครับโซ่ตัวนี้นะครับจะเป็น420นะครับจากการใช้งานก็คือยืดบ่อยมากนะครับเพราะว่าด้วยทอร์กของตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะใช้กำลังสูงมากนะครับก็จะดึงโซ่ยืดนะครับอันนี้ตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยผมตัดมาแล้วประมาณ2ข้อนะครับ2ข้อแล้วนี้ก็จะต้องคิดว่าน่าจะต้องเริ่มตัดอีกนะครับต้องตัดอยู่เรื่อยๆนะครับจริงๆเนี่ยถ้ายืดต้องควรเปลี่ยนนะครับไม่เช่นนั้นมันจะไม่ลงเฟืองนะครับไม่ลงร่องฟันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกกิ้งแบบนี้นะครับเป็นลูกกิ้งประตูแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวข้างหลังของหลังโซ่นะครับก็จะสึกหรอนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าระยะเวลาของที่มันสึกนะครับกับอายุการใช้งานที่โซ่มันยืดนะครับก็คิดว่าเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมก็เลยก็ยังไม่ได้แก้นะครับเพราะว่าไอตัวลูกกิ้งที่เป็นเฟืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงอยู่พอสมควรนะครับก็เซฟเงินไว้ก่อนนะครับแล้วปัญหาการใช้ลูกกิ้งแบบนี้นะครับกำลังมันจะตกไปนิดนึงนะครับคือเวลามันเริ่มหมุนนะครับเวลามันเริ่มหมุนตรงเนี้ยมันจะฟรีนิดนึงนะครับมันจะฟรีนิดนึงก่อนที่มันจะไปเกาะกับเฟืองตัวนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าถ้าตัวนี้เป็นเฟืองนะครับถ้ามอเตอร์เริ่มทำงานนะครับมันก็จะเริ่มดึงนะครับเริ่มดึงมันก็จะทำงานพร้อมกันนะครับมันก็จะถูกถ่ายกำลังพร้อมกันนะครับถ้าเป็นลูกกิ้งแบบนี้นะครับมันก็จะถูกฟรีนิดนึงนะครับมอเตอร์ก็จะถูกวิ่งทิ้งไปนะครับหรือถ้าเป็นโซ่หย่อนนะครับถ้าหย่อนเกินนะครับกว่าที่ตัวนี้จะทำงานนะครับกว่าที่ตัวล้อจะทำงานนะครับตัวมอเตอร์ก็วิ่งทิ้งไปนิดนึงนะครับทำให้เวลาเราเลี้ยวนะครับมอเตอร์ตัวฝั่งตรงกันข้ามหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็จะถูกทำงานหนักมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันยังไม่ล้อมันยังไม่หมุนโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับถัดมานะครับเป็นมอเตอร์ลีเนียร์นะครับสำหรับมอเตอร์ลีเนียร์นะครับปัญหานี้ผมทำเป็นคลิปแยกออกมา1คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ด้านขวามือบนนี้นะครับมอเตอร์ลีเนียร์นะครับในการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับมอเตอร์ลีเนียร์จะถูกรับแรงดันออกอย่างเดียวนะครับดันออกนะครับไม่ว่าจะเราติดตั้งด้านนอนหรือด้านตั้งนะครับมันจะถูกแรงเนี่ยจะดันออกอย่างเดียวนะครับถ้าดึงเข้านะครับก็จะทำให้ตัวข้างในนะครับเกิดการเสียหายได้นะครับโอเคนะครับถ้าสมมุติเราติดตั้งมอเตอร์ลีเนียร์แบบตั้งนี้นะครับน้ำหนักก็จะต้องถูกวางอยู่ข้างบนนะครับมันจะถูกดันขึ้นอย่างเดียวนะครับมาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับมาดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับหลายท่านนะครับก็มีประสบปัญหาแบตเตอรี่เสียบ่อยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็พบเจอเหมือนกันแต่ก็ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้นะครับโดยส่วนตัวนะครับจากที่ผมสันนิษฐานของผมเองนะครับสิ่งที่ผมเจอและเกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากการบาลานซ์เซลล์ของแบตเตอรี่นะครับ2ตัวไม่เท่ากันนะครับทำให้เกิดเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับก็จะเป็น12โวลต์นะครับต่ออนุกรมกันเป็น24โวลต์นะครับถ้าเกิดเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันไม่เท่ากันนะครับก็
เวลาไฟเวลามันชาร์จนะครับมันก็จะถูกเข้าไปที่ตัวลูกใดลูกหนึ่งนะครับไม่เท่ากันแล้วก็จะทำให้อีกลูกหนึ่งถูกใช้งานไปแล้วก็เกิดเสียนะครับซึ่งบางคนก็จะอาจใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับในการแก้ปัญหานะครับส่วนผมก็ยังใช้แบตแห้งนะครับขนาดแค่9 แอมป์นะครับ2ลูกนะครับก็ถ้าเจอว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำช็อตนะครับเราเกิดทำช็อตสปาร์กอะไรเนี่ยซึ่งแรกๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้ป้องกันอะไรเนี่ยก็เกิดช็อตบ่อยนะครับอันนั้นก็จะทำให้แบตเตอรี่ลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยถูกใช้งานหายไปนะครับไม่เท่ากันนะครับวิธีแก้ของผมนะครับก็คือต้องรีบถอดออกมานะครับแล้วก็ต่อขนานกันนะครับต่อขนานกันแล้วก็ชาร์จแบตไฟบ้านนะครับแล้วค่อยถึงเอามาใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องแบตเตอรี่นี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่ามันจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นทฤษฎีส่วนตัวของผมนะครับรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับจะใช้ไฟจากอัลเทอร์เนเตอร์เป็นหลักนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นเพียงแค่ไฟสำรองเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้เป็นไฟใช้งานหลักนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเป็นมูเล่คัทนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ปวดหัวตึ๊บเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับตัวคัทตัวนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือว่าตัวริมนะครับตัวริมข้างในนะครับอันนี้มันถูกสึกหายไปแล้วนะครับเห็นไหมเอ่ยแล้วพอมันสึกหรอนะครับมันก็จะไปกินเผาของเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมันก็จะกินเผานะครับหายไปเลยอันนี้ก็อาการค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเวลาแก้นี้ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับก็เลยแปะไปนะครับแปะไปถ้าพังก็ให้มันพังไปเลยนะครับโอเคค่อยอาจจะเปลี่ยนเครื่องไปเลยนะครับถ้าไม่มีปัญญาทำนะครับต่อมานะครับถึงคิวกล่องคอนโทรลนะครับกล่องคอนโทรลนะครับที่เจอนะครับหนักๆเลยนะครับในชีวิตที่ใช้มานะครับก็จะมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของสเต็ปดาวเสียนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นสเต็ปดาวแบบฟิกแล้วนะครับอันนี้อายุการใช้งานก็เพิ่งเริ่มทดสอบนะครับจากที่เจอนะครับก็คือว่าตัวระบบของเรานะครับเป็น24โวลต์นะครับเราอยากจะใช้ไฟ5โวลต์นะครับเพื่อจะเลี้ยงรีเซิร์ฟเวอร์ของเราหรือจะใช้ระบบอะไรต่างๆนานานะครับที่เป็นระบบ5โวลต์นะครับก็จะมีสเต็ปดาวตัวหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าตัวสเต็ปดาวตัวนั้นนะครับเสียก็จะทำให้มันถูกลามนะครับรีเซิร์ฟเวอร์พังนะครับตัวระบบต่างๆที่ต่อกับ5โวลต์นะครับก็พังไปหมดเลยนะครับก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ส่งเคลมแล้วก็ซื้อรีเซิร์ฟเวอร์มาใหม่นะครับอีกปัญหาอีกนะครับก็คือบอร์ดนะครับบอร์ดคอนโทรลของเรานะครับก็ตอนแรกก็คิดว่ามันทนนะครับมันอึดนะครับแต่ก็เจอปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากไม่ได้อยู่ที่ตัวบอร์ดเลยโดยตรงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการคาดไม่ถึงนะครับของผู้ออกแบบนะครับก็คือว่าที่เจอนะครับก็จะเป็นพวกกระป๋องนะครับกระป๋องคาปานะครับมันจะไม่แน่นนะครับมันจะหลุดนะครับมันจะหลุดเลยนะครับหลุดแล้วก็จะทำให้ระบบเนี่ยเสียเลยนะครับก็จะต้องส่งเคลมนะครับอันนี้ผมแก้ปัญหาโดยการเอาหัวแรงนะครับมาจี้นะครับจี้ให้ความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจากที่คุยจากหลายๆคนนะครับก็เจอปัญหานี้นะครับปัญหานี้มันเป็นเพราะว่าตัวรถของเรานะครับมันจะสั่นมากนะครับสั่นหนักเลยนะครับสั่นหนักเลยก็ขนาดผมมีลูกยางนะครับลูกยางรองกล่องนะครับรองกล่องเนี่ยก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับวิธีทางแก้ต่อไปเนี่ยผมก็คงจะต้องหายางรองแท่นเครื่องนะครับก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับหรืออาจจะไม่ต้องแก้ก็ได้มั้งครับเพราะว่าผมจี้แล้วก็น่าจะแน่นพอสมควรเนาะตอนนี้ก็เหลือแต่ตัว alternator นะครับหรือไดชาร์จของเรานะครับท
ที่ยังไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะมีปัญหากับมันนะครับ ก็อยากจะให้มันนิ่งๆอย่างนี้ไปตลอดนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากไว้อย่างนี้นะครับการออกแบบรถตัดหญ้าบังคับวิทยุแบบนี้นะครับการเลี้ยวแบบเป็นรถถังแบบนี้หรือแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะครับมันจะใช้ทอร์กสูงมากนะครับการออกแบบนะครับก็จะต้องมีความแข็งแรงนะครับอัตราโทษต่างๆนะครับก็ต้องให้เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะได้ใช้งานได้ทนทานมากขึ้นนะครับเห็นวิ่งคล่องๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับน้ำหนัก100 กว่ากิโลนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยคาดไม่ถึงเกี่ยวกับน้ำหนักตัวรถนะครับน้ำหนักเป็น100 กิโลจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกแบบเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงน้ำหนักของตัวรถด้วยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ